ดีครับวันนี้เราจะมาทำ DIY คือเรือรดน้ำนะครับพอดีเรามีเครื่องเรือรดน้ำของบินเซลนะครับ4จังหวะเนาะเป็นเครื่องแล้วก็เราจะทำเป็นเรือพุ่งออกข้างๆนะครับเตรียมประกอบหน้างานดีทีครับทดสอบลงน้ำนี่พี่ชายผมครับนี่ครับลองทดสอบเครื่องเรือสูบน้ำรถล่องสวนมะพร้าวนี่ครับนี่งาน DIY